แต่จู่ๆแสงสีขาวสว่างวาบก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับร่างของออสผู้ล่วงลับที่ยืนขวางระหว่างพลานกบกับกองเพลิงวิญญาณของลูกชายร้องไห้โฮแล้วก็พูดเสียงสั่นสะท้านว่าพ่อเถอะพ่อเผานาทับก็เหมือนกับเผาผมซ้ำๆตลอด30 ปีที่ผมพ้นนรกและมีข้าวกินในโลกวิญญาณก็เพราะข้าวก้นบาตรและบุญบวชที่นาทับส่งให้ทั้งนั้นถ้าพ่อฆ่านาทับบุญผมหมดผมก็ต้องตกนรกทันทีนะพ่อสิ้นเสียงสะอื้นร่างของเจ้าออสก็สลายหายไปกับกองควันคำความจริงที่พึงรู้กระแทกเข้ากับหน้าอกของพลานกบอย่างแรงเสียงประตูอุโบสถถูกกระแทกเปิดด้วยแรงถีบดังสนั่นสะท้อนไปทั่วความเงียบแต่หลวงตาเย็นยังคงนั่งสมาธิหลับตานิ่งราวกับรูปปั้นที่ไม่ไหวติงต่อเสียงคุกคามใดๆกว่ากูจะหามึงเจอหนีมาหลบอยู่ที่นี่เอง กลัวจนไม่กล้าขยับหนีเลยละสิไหนดูสิว่าโบสถ์ไม้ผุๆอายุ100 ปีหลังนี้มันจะทนไฟได้สักกี่น้ำสิ้นเสียงเย้ยหยันชายชราล่างกำยำก็โยนคบไฟในมือลงสู่พื้นโบสถ์ทำให้เปลวไฟกระหายเลือดลุกพลึบติดพรมปูพื้นทันทีมันลามเลียอย่างรวดเร็วเสียงไม้ลั่นดังเปรี้ยประสานกับควันดำขโมงที่เริ่มปกคลุมร่างของพระชราแต่ทว่าหลวงตาก็ยังคงนั่งนิ่งไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อนในผืนป่าดงดิบอันหนาทึบไม่มีใครในละแวกนี้ไม่รู้จักพรานทัพเขาคือพรานผู้มีสายตาคมกริบประดุจเหยี่ยวสามารถลั่นไกสังหารสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้โดยไม่กระพริบตาวันนี้เขาออกล่าพร้อมกับพรานกบเพื่อนรักพรานรุ่นราวคราวเดียวกันโดยพรานกบได้พาลูกชายวัยคึกขนองของเขาเข้ามาฝึกวิชาพรานด้วยและในค่ำคืนนั้นทั้ง3ก็ขาดห้างแยกย้ายกันอยู่คนละมุมเพื่อดักซุ่มยิงสัตว์ใหญ่แต่แล้วเจ้าออสผู้ไร้เดียงสาต่ออาถรรพ์ป่ากลับทำสิ่งต้องห้ามของพรานขึ้นบ้าเอ้ยนั่นปวดฉี่ซะได้จะให้ลงไปข้างล่างก็เสียเวลาปีนขึ้นมาเอาตรงนี้ละวะสาธุเจ้าป่าเจ้าเขาลูกขออนุญาตปลดทุกข์นะครับแล้วเจ้าออสก็ฉี่ลงมาจากห้างทันทีแต่ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปสายลมหนาวเยือกพัดกันโชกเอากลิ่นสาบสางขึ้นมาเสียงแมลงกลางคืนที่เคยร้องระงมพลันเงียบกลิบสายหมอกโรยตัวหนาทึบจนมองแทบไม่เห็นมือของตัวเองแต่แล้วเจ้าออสก็เห็นกระทิงตัวใหญ่เดินฝ่าสายหมอกออกมาช้าๆ คราวนี้พ่อกับน้าจะได้เห็นฝีมือฉันบ้างละจะได้เป็นจอมพลานกับเขาเสียทีเจ้าออสตั้งนิ่งในมือถือปืนลูกซองยาวจ่อเล็งไปที่กระทิงตัวนั้นและในจังหวะนั้นเมฆที่บดบังดวงจันทร์ก็เลื่อนผ่านทำให้พลานทัพเห็นแสงกระทบที่ร่างของเจ้าออสเฮ้ยนั่นไอ้ออสมันเล็งปืนไปทางไอ้กบทำไมวะพลานทัพตกใจที่เห็นเจ้าออสเล็งปืนไปทางพ่อของตัวเองแต่ด้วยปฏิกิริยาของจอมพลานที่ไวกว่าความคิดพลานทัพก็รีบยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเตือนสติแต่ทว่าเหตุการณ์ทุกอย่างกลับเลวร้ายลงเสียงปืนนัดแรกเป็นเสียงปืนของออสที่พุ่งเฉียดหัวของพลานกบผู้เป็นพ่อไปเพียงเล็กน้อยแต่อีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงปืนของตนที่ยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนของเจ้าออสบ้าหน้านี่ข้ายิงขึ้นฟ้านี่แล้วทำไมมันถึงไปโดนไอ้ออสได้พลานทัพเบิกตากว้างจอมพลานผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใดบัดนี้หัวใจพลันเต้นรัวเป็นกลองลบกระสุนที่ควรจะพุ่งทะลุยอดไม้ขึ้นสู่ท้องนภากลับหักเหลงมากลางอากาศเหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นจับมันทุบเข้ากลางอกของเจ้าออสอย่างแม่นยำไอ้ออสลูกพ่อพลานกบที่เพิ่งได้สติจากเสียงปืนเฉียดหัว
ร้องตะโกนสุดเสียงจนปลาแทบแตกเขารีบสไลด์ตัวลงมาจากห้างแล้วก็วิ่งตะลงดิ่งเข้าไปยังร่างของลูกชายที่ล่วงหล่นลงมาจากห้างกระแทกพื้นดินพลานทัพรีบก้าวลงจากห้างตามไปติดๆภาพที่ปรากฏตรงหน้าท่ามกลางแสงจันทร์สลัวก็คือเจ้าออสที่นอนดิ้นทุรนทุรายเลือดสีแดงฉานทะลักออกมาจากบาดแผลที่อกซ้ายมันเป็นแผลชะกันจากกระสุนไรเฟิลของพลานทัพไม่ผิดแน่ๆไอ้ทัพมึงยิงลูกกูทำไมพลานกบโผเข้ากอดลูกชายร้องไห้ราวกับคนบ้าสายตาที่มองมายังพลานทัพอัดแน่นไปด้วยความเครียดแค้นและฉิงชังกูไม่ได้ยิงไอ้ออสกูยิงขึ้นฟ้ากูยิงเพื่อเตือนสติมันมึงก็เห็นว่ามันกำลังเล็งปืนไปที่มึงอยู่โกหกมึงอิจฉากูมึงกลัวไอ้ออสมันจะขึ้นมาเป็นจอมพลานแทนมึงใช่ไหมพลานกบวางลูกชายลงอย่างนุ่มนวลแต่ทว่าท่าทีต่อไปกลับเปลี่ยนเป็นความอำมหิตเขาคว้าปืนลูกซองยาวกระบอกเดิมของเจ้าออสขึ้นมากระชากกลไกเสียงดังแกลกแล้วจ่อลำกล้องทมิฬลงมาที่หน้าอกของพลานทัพทันทีไอ้กบตั้งสติก่อนมึงกับกูเป็นเพื่อนตายกันมานานนะเว้ยไม่มีเพื่อนตายอะไรทั้งนั้นมึงฆ่าลูกกูมึงต้องตายตกไปตามกันเสียงปืนลูกซองดังขึ้นกระสุนลูกโดดพุ่งถากใบหูพลานทัพไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดหากไม่ใช่เพราะพลานกบขาดสติเพราะความโกรธตนก็คงกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้วตอนนี้ความแค้นในเปลี่ยนเพื่อนรักให้กลายเป็นเพชฌฆาตตนจึงตัดสินใจหันหลังวิ่งฝ่าดงหนามและกิ่งไม้ใบหญ้าเข้าไปตั้งหลักกลางป่าลึกที่มืดมิดที่สุดหนีไปเถอะไอ้ทัพแต่กูขอสาบานไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหนกูก็จะตามจองล้างจองผลาญมึงจนกว่าจะได้ชีวิตมึงมาเส้นให้ลูกกูสิ้นเสียงคำรามมันบ้าคลั่งพลานกบก็มองไล่หลังพลานทัพที่วิ่งหายเข้าไปในความมืดมิดของป่าเขารู้ดีว่าหากวัดกันด้วยวิชาพลานเพียวๆในคืนเดินดับเช่นนี้เขาไม่มีทางไล่ตามจอมพลานอย่างพลานทัพได้เลยพลานกบจึงใช้มืออันสั่นเทาล้วงเข้าไปในย่ามคว้าวัตถุคลุคลาสีน้ำตาลดำที่มีเส้นขนขึ้นยุบยับคล้ายสิ่งมีชีวิตขึ้นมามันคือว่านผีโพรงของอาถรรพ์แห่งผืนป่าที่คนเฒ่าคนแก่เตือนนักหนาว่าหากจะใช้ฤทธิ์ของมันนั้นก็ต้องแลกด้วยเลือดของตัวเองแล้วพลานกบก็ไม่รอช้าตวัดมีดพระกรีดฝ่ามือของตัวเองจนเลือดทะลักแล้วนำไปฉโลมกับหัวว่านจนมันดูดซึมเข้าไปอย่างน่าสยดสยองก่อนจะยัดเข้าปากเคี้ยวกลืนลงคอทันทีร่างของพลานกบสุดทุรนทุรายกับพื้นเส้นเลือดที่ขมับและลำคอปูดโปนจนเกือบจะระเบิดเลือดสดๆไหลทะลักซึมออกมาจากมุมปากเพื่อสังเวยให้กับอาถรรพ์ว่านร้ายแต่เพียงชั่วอึดใจรูม่านตาของพลานกบก็ขยายกว้างขึ้นในตาแปลเปลี่ยนเป็นสีเขียวเรืองแสงแวววาวประดุจกับสัตว์ป่าความมืดมิดของป่าดงดิบพลันสว่างวาบขึ้นทันตารอยเท้ารอยหักของกิ่งไม้หรือแม้กระทั่งกลิ่นเหงื่อของพรานทัพถูกตรึงชัดเจนอยู่ในดวงตาของเขาไอ้ทัพมึงหนีกูไม่พ้นหรอกเขากระชากปืนลูกซองคู่ใจขยับเท้าพุ่งทะยานเข้าไปในความมืดความเร็วเหนือมนุษย์ส่งร่างของเขากระโจนข้ามสิ่งกีดขวางและยอดไม้ไปอย่างเงียบเชียบประดุจกับเสือที่กำลังพุ่งเข้าขย่ำเหยื่อทางด้านพลานทัพก็วิ่งหอบหายใจทีละลัวฝ่าดงมืดทันใดนั้นหูของพลานทัพก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวกลางอากาศพร้อมกับร่างเงาทมิฬที่กระโจนลงมาจากยอดไม้ดักหน้าของพลานทัพเอาไว้มึงจะหนีไปไหนไอ้ทัพกูจะเอาเลือดของมึงมาล้างหน้าให้ลูกกูไอ้กบมึงอย่าบังคับกูให้ต้องลงมือเลยไม่มีคำตอบจากพลานกบมีเพียงเสียงคำรามในลำคอและลำกล้องปืนลูกซองที่ยกขึ้นเล็งแต่ทว่าในวินาทีเป็นตายพลานทัพก็ประทับปืนไรเฟิลคู่ใจ
ยิงสวนกลับไปทันทีกระสุนไรเฟิลขนาดมหึมาพุ่งเจาะเข้ากลางอกและหัวไหล่ของพลานกบอย่างแม่นยำแรงปะทะควรจะส่งให้ร่างของพลานกบหงายหลังลงไปแต่ทว่าผลลัพธ์กลับทำให้พลานทับตาค้างเพราะด้วยฤทธิ์ของว่านผีโพรงเนื้อหนังของพลานกบกลับเหนียวแน่นคงกระพันราวกับเหล็กกล้ากระสุนของพลานทับจึงทำได้เพียงแค่ระเบิดใส่เสื้อผ้าให้ขาดวิ่นเท่านั้น ได้เวลาเข้าเฝ้าลูกกูแล้วพลานกบกระชากปืนลูกซองในมือแล้วจ่อไปที่หน้าของพลานทัพนิ้วมือในโกงไกค่อยๆขยับทีละน้อยแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงสวดคาถาอันทรงพลังดังขึ้นอิทะขะมะสุสิสุสังพระธุดงค์สะบัดมือโปรยผงอิทธิเจสีขาวนวลเข้าใส่ร่างของพลานกบทันทีที่ผงวิเศษสัมผัสกับผิวพลังของพระพุทธคุณก็แผ่ซ่านบดบังและหักล้างว่านสายไพรดำจนหมดสิ้นก่อนที่ร่างของพลานกบจะสุดววบหมดสติแน่นิ่งไปกับผืนป่าขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยชีวิตลูกช้างเอาไว้ครับถึงเขาจะปองร้ายโยมแต่อาตมาก็ปล่อยให้เขาต้องกลายเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายในป่าลึกนี้ไม่ได้หรอกพูดจบพระธุดงค์ท่านก็หลับตาบริกรรมคาถาไล่เวทกำแพงแก้ว7 ชั้นกรอบร่างของพลานกบเอาไว้เพื่อป้องกันพยันตรายต่างๆมาทำร้ายยามไร้สติก่อนที่พระธุดงค์จะหันมาทางพลานทัพหมดเวลาของจอมพลานเช่นโยมแล้วตามอาตมากลับไปวัดเถอะไปบวชอุทิศบุญให้กับบาปกรรมที่โยมเคยกระทำมาพลานทัพมองพลานกบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะละทิ้งปืนไรเฟิลและอดีตอันแสนเจ็บปวดเดินตามหลังพระธุดงค์หายลับไปในความมืดมุ่งหน้าสู่เส้นทางแห่งการละทิ้งทางโลกณ โบสถ์ไม้เก่าที่เปลวไฟกำลังลุกโหมท่วมควันดำปกคลุมหนาทึบแต่หลวงตาเย็นอดีตจอมพลานก็ยังคงนั่งขัดสมาธินิ่งบนอาสนะจิตดำดิ่งสู่ความสงบยอมตายเพื่อชดใช้กรรมในอดีตโดยไม่คิดหนีไม่ไปซะตายไปพร้อมกับโบสถ์ผู้นี่แหละไอ้ทัพกบหัวเราะล่าสะใจท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกท่วมแต่จู่ๆแสงสีขาวสว่างวาบก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับร่างของออสผู้ล่วงลับที่ยืนขวางระหว่างพลานกบกับกองเพลิงวิญญาณของลูกชายร้องไห้โฮแล้วก็พูดเสียงสั่นสะท้านว่าพ่อเถอะพ่อเผานาทัพก็เหมือนกับเผาผมซ้ำๆตลอด30 ปีที่ผมพ้นนรกและมีข้าวกินในโลกวิญญาณก็เพราะข้าวก้นบาทและบุญบวชที่นาทัพส่งให้ทั้งนั้นถ้าพ่อฆ่านาทัพบุญผมหมดผมก็ต้องตกนรกทันทีนะพ่อสิ้นเสียงสะอื้นร่างของเจ้าออสก็สลายหายไปกับกองควันคำความจริงที่พึงรู้กระแทกเข้ากับหน้าอกของพลานกบอย่างแรงความสะใจเมื่อครู่แปลเปลี่ยนเป็นความช็อกและความหวาดกลัวว่าตัวเองกำลังจะทำร้ายลูกรักออสพ่อจะยอมโอโหสิกรรมให้เพื่อเองลูกรักของพ่อพลานกบสลัดความพยาบาททิ้งทุกอย่างแล้วกุลีกุจอหาน้ำมาดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างสุดชีวิตก่อนจะลุยควันไฟเข้าไปประคองร่างของหลวงตาออกมาด้านนอกอย่างปลอดภัยไอ้ทัพหลวงตาข้าขอขมาและอโหสิกรรมให้ข้าปล่อยวางหมดแล้วหลวงตาเย็นลืมตาขึ้นแตะไปที่บ่าของอดีตเพื่อนรักด้วยความเมตตาขอบใจโยมมากเพลิงข้างนอกน่ะดับง่ายแต่เพลิงพยาบาทในใจนั้นมันดับยากยิ่งนักแต่บัดนี้โยมก็ดับมันได้ด้วยตัวของโยมเองแล้วแสงลุ่งอรุณสาดส่องผ่านม่านควันเผยให้เห็น2 ชายชราอดีตเพื่อนรักที่เหลือเพียงความสงบพ
เพลิงภายนอกอาจทิ้งไว้เพียงเท่าฐานบนพื้นไม้แต่ไฟพยาบาทในใจที่แผดเผาได้ดับลงไปอย่างสิ้นเชิงสร้างความลมเย็นให้แก่จิตของทั้งคู่ชั่วนิรันดร์